ช่างขึ้นไปซ่อมหลังคาข้างบนอุดน้อยหรือเปล่าตรงข้างล่างอีกเนี่ยรอยรั่วตามแนวข้างบนอีกนี่แนวนี้รั่วถึงข้างบนรั่วไปถึงข้างบนนี่บุดรอยรั่วไปถึงข้างบนอ้าวช่างอยู่ข้างบนนะไปไหนแล้วขอบคุณครับ